อยากทำคลิปกระโดดแบบนี้ไหมครับคลิปกระโดดแบบนี้ทำง่ายๆกับแอป CapCut ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับวันนี้อยู่กับแอป CapCut เช่นเคยครับผมมีเทคนิคง่ายๆสำหรับการกระโดดออกไปแล้วก็กระโดดลงมาด้วยแอป CapCut ครับส่วนวิธีทำจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามในคลิปเลยครับครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับก่อนที่จะไปตัดต่อคลิปนะครับมาดูตัวอย่างวิธีการถ่ายทำซะก่อนครับสำหรับการถ่ายทำนะครับผมก็ตั้งกล้องทิ้งเอาไว้นะครับแล้วก็มีไม้กวาดอยู่ด้ามหนึ่งเอามันเป็นพร็อพเฉยๆเนาะก็ทำเป็นเหมือนไร่มนแล้วก็กระโดดปึ้งขึ้นไปแล้วก็ลงมาแล้วก็เดินออกไปแค่นี้เองครับแล้วก็ทิ้งช่วงตรงที่เป็นพื้นที่ว่างๆเอาไว้สักระยะหนึ่งแล้วก็ค่อยกดปิดกล้องนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปตัดต่อกันเลยครับให้เพื่อนๆเปิดแอป CapCut ครับเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เลยเลือกคลิปที่เราถ่ายมาเมื่อสักครู่นี้กดเพิ่มครับจะได้มาลักษณะแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆทำการขยายคลิปออกนิดนึงพอประมาณนะครับแล้วก็เลื่อนนะครับเลื่อนไปหาตำแหน่งที่เรากำลังจะกระโดดนะครับเอาประมาณว่ากำลังจะกระโดดอันนี้ครับประมาณตรงยืดขาให้มันพ้นพื้นมานิดหนึ่งประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆคลิกที่คลิปนะครับแล้วเลื่อนไปทางขวาสุดเลยหาคำว่าตรึงนะครับกดปุ๊บเข้าไปจะได้ส่วนที่เราตรึงเอาไว้แบบนี้นะครับจากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการคัดลอกนะครับคัดลอกแบบนี้นะครับแล้วก็แตะพื้นที่ว่าง1ครั้งนะครับเลือกคำสั่ง overlay แล้วแตะภาพข้างหน้านะครับให้เพื่อนๆเลื่อนหาคำว่า overlay ที่เป็นลูกศรไขว้นะครับแบบนี้จากนั้นเพื่อนๆก็ลบข้างบนออกครับแตะแล้วก็ลบทิ้งไปได้เลยนะครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นเพื่อนๆก็เลื่อนไปหาพื้นที่ว่างๆนะครับตรงที่เราไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็แตะที่คลิปนะครับแล้วก็ทำการแบ่งแยกเอาไว้ก่อนนะครับจากนั้นเราก็กดค้างนะครับเอาส่วนสุดท้ายมาไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับมันก็จะมีส่วนพื้นที่ว่างๆนะครับแล้วก็ไปส่วนที่ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เรามาทำอีกจุดหนึ่งนะครับจุดที่กำลังลงนะครับให้เพื่อนๆไปเน้นที่จุดที่เราขาแตะพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับเลื่อนลงมาปุ๊บแบบนี้ประมาณนี้นะครับจากนั้นเพื่อนๆก็กดที่คลิปเลื่อนไปทางขวาสุดเลือกคำว่าตรึงอีกครั้งหนึ่งนะครับและจุดนี้เราก็สามารถที่จะกดลบทิ้งไปได้เลยครับจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ทำการคัดลอกนะครับในส่วนที่เราตรึงมาเมื่อสักครู่นี้คืออันนี้นะครับแล้วก็ทำการคัดลอกนะครับคัดลอกเสร็จแล้วแตะพื้นที่ว่างกดกลับจากนั้นเพื่อนๆเลือกคำว่า overlay นะครับแล้วก็แตะที่รูปภาพข้างหน้านะครับเลื่อนไปหาคำว่า overlay ที่เป็นลูกศรไขว้เหมือนกันนะครับเราก็จะได้คลิปที่มันซ้อนกันแบบนี้ข้างบนก็กด1ครั้งเพื่อเลือกแล้วก็ลบทิ้งไปได้เลยครับก็จะมีขั้นกลางแบบนี้นะครับในส่วนที่เราบินขึ้นไปนะครับแล้วเราก็จะทิ้งช่วงแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้เอาสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะเอาประมาณนี้แล้วก็ทำการแบ่งแยกแล้วก็ลบตรงนี้ทิ้งไปได้เลยครับเรามาจัดการกับช่วงที่เราบินขึ้นไปก่อนเนาะในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆแตะ1ครั้งแล้วเลือกคำว่าลบพื้นหลังนะครับแบบนี้ฟึบมันก็จะหายไปนะครับสังเกตว่าไม่กวาดหายไปก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะทำการใส่คีย์เฟรมกันนะครับเพื่อนๆใช้นิ้วนะครับขยายออกให้สุดไปเลยเวลาเราบินขึ้นมันจะฟึบเร็วๆนะครับเราต้องการแบบนั้นนะครับเพื่อนๆก็แตะที่คลิปข้างล่างแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ไปกดที่คีย์เฟรม1ครั้งแล้วเลื่อนมาสักนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้แล้วก็เพิ่มคีย์เฟรมอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนนี้เราก็ทำการดันตัวเราขึ้นไปสุดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับฟึบอันนี้ยังช้าไปใช่ไหมครับถ้าสมมุติว่ามันช้าไปนะครับเราก็มาแตะที่คีย์เฟรมอันที่2แล้วก็กดลบไปได้เลยนะครับเราดันเข้ามาอีกประมาณนี้แล้วเพิ่มคีย์เฟรมใหม่ครับคราวนี้ก็ดึงตัวเราไปมาทดสอบดูอีกครั้งหนึ่งครับฟึบก็จะเร็วขึ้นทันทีนะครับเราก็ย่อลงมาเนาะซึ่งในส่วนข้างหลังที่มันเกินคีย์เฟรมไปเราสามารถที่จะกดแบ่งแยกแล้วก็
เลือกลบทิ้งไปได้เลยครับลองดูครับแบบนี้นะครับเราก็จะเว้นสักแป๊บหนึ่งนะครับตรงนี้เราก็มันยังยาวไปเนาะเราก็สามารถที่จะย่นลงมาอีกประมาณนี้นะครับคราวนี้คลิปที่มันค้างอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆกดค้างแล้วดึงเข้ามาครับดึงมาสักประมาณนี้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็แตะที่คลิปข้างบนตรงนี้1ครั้งแล้วก็แตะข้างล่างครับทำการแบ่งแยกนะครับเพื่อให้มันตรงกันเนาะเราก็แตะข้างหลังนะครับแล้วก็ลบทิ้งไปได้เลยนะครับในจุดนี้ก็จะให้มันลงนะครับดังนั้นเราก็จะมากำหนดคีย์เฟรมตรงนี้นะครับก่อนที่จะกำหนดคีย์เฟรมเราก็กดแล้วก็เลือกลบพื้นหลังออกนะครับประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ขยายนะครับเพื่อความสะดวกมันยังมีเกินหน่อยเราก็ดันเข้ามานะครับให้มันตรงกับช่วงที่มันขาดตรงนี้พอดีนะครับเพื่อนๆก็แตะตรงนี้1ครั้งนะครับปุ๊บแล้วมาแตะข้างล่างเพิ่มคีย์เฟรมนะครับแล้วเลื่อนมาข้างหน้าอีกนิดนึงประมาณนี้ครับแล้วก็เพิ่มคีย์เฟรมนะครับในจุดตรงนี้เราก็จะดันขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับเพื่อว่ามันจะได้ลงฟืบลงมาแบบนี้นั่นเองครับเดี๋ยวลองมาดูครับจากตอนแรกนะครับฟืบประมาณนี้นั่นเองครับดูเหมือนยากไหมครับเพื่อนๆลองทำช้าๆดูได้เลยนะครับถ้าสมมุติไม่ทันตรงไหนก็กดหยุดก่อนก็ได้ครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ไปใส่เอฟเฟกต์เสียงให้มันเข้ากับตอนที่กระโดดขึ้นกับกระโดดลงนั่นเองครับเดี๋ยวเราใช้2นิ้วย่อลงก่อนเนาะแบบนี้จุดที่เราจะใส่นะครับก็จะเป็นจุดที่บินขึ้นบินลงประมาณนี้นะครับเราก็กดกลับไปที่ระบบเสียงแล้วก็ไปเลือกเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ที่ผมจะใช้นะครับจะอยู่ที่หมวดของไฟนะครับเลือกเป็นกังฟูโจมตีนะครับแบบนี้แล้วก็กดที่เครื่องหมายบวกนะครับเราก็จะดึงนะครับมาไว้กึ่งกลางประมาณนี้ลองมาฟังดูครับประมาณนี้นะครับถ้ามันไม่ทันเราก็ทำการดันให้มันตรงกับเสียงที่กระโดดนั่นเองนะครับก็ดันให้ฟืบมาประมาณนี้ครับลองดูครับเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็อาจจะเอาไปใส่เสียงดนตรีหรือว่าเอฟเฟกต์ต่างๆตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ Export ออกไปใช้งานได้เลยครับในส่วนของ iOS นะครับตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะมากำหนดอัตราความละเอียดแล้วก็อัตราเฟรมเรทตรงนี้ได้เลยนะครับจากนั้นก็กดที่ Export ชี้ขึ้นข้างบนได้เลยครับเท่านี้ก็เรียบร้อยเพื่อนๆกดเสร็จสิ้นเดี๋ยวไปดูผลงานของเราดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการตัดต่อคลิปง่ายๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็เอาไปเล่นกับสมาชิกในบ้านในช่วงที่มันไม่สามารถออกไปไหนก็ได้นะครับเราก็กระโดดหายออกไปแล้วกลับมานั่นเองครับถ้าคลิปนี้เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ